คนไทยหรือเขมรผมมีบัตรประชาชนเขมรอยู่เฮ้ยใส่มัดใหม่ก่อนรู้ไงว่าลูกยิงไม่หัวลำเบรกมันดังสีดังปั๊บปั๊บดังอะไรไม่รู้โอ้ไม่ใช่ลูกยิงล้อหรอกต้องดูก่อน เป็นไร เดินลงจะได้มั้ง เหรอ นี่เพลงนู่น เพราะเบรกเพิ่งจะแต่ว่าวันนั้นผมไปเปลี่ยนเบรกหน้าไม้เขาดูเบรกหลังแต่เขารู้ช่างโกหกบอกมันผิด ล้อหลังมันห่างอ่ะ เหรอแต่ตรงนั้นผมไม่คนขับมาเหมือนยางระเบิดอ่ะตุ้มมาดูอ้าวยางไม่ระเบิด การกบาลได้ดูการกบาลเอาครับ ระเบิดดังรถสั่นเลยนะถ้าเรามาดูอ้าวยางก็ไม่ระเบิดมาดูยางอะไรก็ไม่ระเบิดไม่ยอมไม่ถึง เอาแบบสูตรคันนั้นไหมครับข้างหน้าเป็นแม็กข้างหลังเป็นกระทะเหล็กยาง เออ หน้าบวม มีอยู่เจ้าเดียวนะ มีอูเดียวในประเทศไทยครับ มีเจ้าเดียว ที่ลอกเรียนแบบ ที่เราคง น้ำมันฟูทูท้ายเปลี่ยนไหม วัดเหรอ หมุนขึ้นขึ้นขึ้นดังของเนี่ยฝั่งนี้ไม่ดัง เราไปตัดใจอยู่ครับเราก็ได้เปลี่ยนใช้งานอันนี้คือไซโน่นะครับเปลี่ยนที่ครับ มันใช้ลูกปืนแบบ ไม่รู้ไม่บอกเพราะหน้ายังเปลี่ยนแต่พวกนี้มันมองยากกินแต่ก็มอง เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วเกียร์การใหม่ใครรอกันนี่เหรอใครรอกัน
วิเคราะห์เขาก็วิเคราะห์เองทำตอนตามคำสั่งเขาได้เงินอยู่แล้วเอายังคลิปเกอร์ซ่อมมาเมื่อวานซ่อมมาเลยโอ้ยเปิดคลิปไว้ลืมถ่ายของรถถ่ายของรถกลอนเก่ามาเอาคืนนี่หนาวเนี่ยตั้งศูนย์ก่อนcó được chán mơ vì mơ đâu đó chặt rồi đọc nó rồi rồi thọt thằngนู้นก็ถอดแค่นั้นงัดดูก่อนถอดดูก่อนว่ามันหมดไหมทีผ้าเบรกหมดแตกก็ได้เป็นทีมันวิเคราะห์ผิดครับทีผ้าเบรกหมดก็แตกก็เป็นถอดก่อนอะไรสีเขียวเอาสนิททองครับเบรกไม่หมดของรถให้ถอดลูกปืนล้อเดี๋ยวถอดอันนี้ก็ดีแม็กครับอันนี้ก็ดีแม็กซ่อมไม่หายไม่รู้จะว่าไงละได้บอลไข่ควงตอกใจให้เดี๋ยวตั้งศูนย์ล้อก่อนล้อ2805มองไม่ชัดภาพโอ้ทางไหนไม่รู้ลุงไวมาน้องเลยเนี่ยลุงเหยก็กดใจน้อยเอาค้อนนั่นมาค้อนใหญ่ไม่รู้อยู่ไหนเมื่อวานเนี่ยโอ้ยไปรองไม้ทำไมมาที่นี่เขาไม่เคยรองไม้หรอกทุบแม่งเลย ลองมา ร้องทำไมไม้พอออกแล้วพอออกแล้วแต่เปิดอูไม้ไม่เคยร้องไม้เลยพออันนี้คุณดูดิดังไหมแรงๆหน่อยเลือไม่ใช่บอกครั้งนี้เสียนะเว้ยของรถไอ้ถอดครั้งนู้น เฟืองท้ายผม เฮ้ยเฟืองท้ายไม่เกี่ยวหรอกไม่ข้างนี้ดังมากกว่ายันฮะข้างนู้นเหรอข้างนี้ดังแต่ข้างนู้นอ่ะดังวันนั้นกูถอดผิดข้างแล้วอยู่ของรถบอกถอดไว้ข้างหนึ่งอ่ะถอดมามันแตกแหละวันนั้นอัดเปลี่ยนเป็นตัวหนึ่งแล้วถอดมาเลยเนี่ยเอาครีมถอดออกเอาถือกล้องนะเดี๋ยวถอดให้ดูเป็นตัวอย่างหลับตาด้วยข้างหนึ่ง เร็วดิไปเร็วๆฮะ ตั้งศูนย์ ให้พี่ไก่ตั้งไป เป็นที่ไหนมันใส่นั้นยังไม่ได้เลย โอ้ทำได้แล้วช่างใหญ่มันเหมือนไหม้ฝั่งนี้แหละ ไปเลี้ยงเราไปถอดทางไหนก็ถอดของกลับทุกวันจะรู้เสียงดังเอานี่มา อดีตนักรบแดนเถื่อน อดีตนักรบแดนเถื่อน อะไรอยู่ข้างในวะอยู่ข้างในกันนี่บอกมันได้ใส่ไปข้างนอกเลยนะ
เก้าอี้มีให้นั่งไม่นั่งเนาะ ทำไปเร็ว ไอ้นี่ในคลิปอ่ะ ๆนั่นแหละทำไปเร็วๆอย่าบ่นอย่าบ่น คอนนี่ คนที่ฝั่งโน้น คอนผมบอกจับกันเลย ฮะจับอะไร เอาเก้าอี้มานั่งเลยจับไว้ จับไว้ จับไปดิ อ่า จับอันนี้เลยทำเบรกไว้เสียประวัติก่อนเอานิ้วออกด้วยครับเบรกเรือบางเลยวะ เยอะ เดี๋ยวได้จับไว้ก่อนเลย เอา จะแก้สูตรผม เอาแค่ถอดปิ้นถอดกิ๊บล็อกนี่ออกทำไม มันเป็นสูตรผมจะแก้เดี๋ยวตีตะแข้งหนึ่ง เอ้ย จับไว้ดิควงเขาเอาไว้ควงดีๆหน่อยนี่ไม่ได้ ตีมือตัวเองครีมเหรอ ขีมออกหมดแล้ว ถังที่โครงแบนถังแล้ว ควงนี่มันไม่ใช่คือควงมันควงมันเสียต้องเอาที่ควงมันมาจับไว้ดันไว้ นั่นแหละดันไว้แล้ว เดี๋ยวเอาจิ้ม มันทิ้งทำไมไปแล้ว ไอ้ออกดูดีๆหน่อย นี่ถ่ายแล้วนี่ ไม่ใส่เหมือนเดิมคืนจะแก้สูตรเขาไหมจับไว้ดีจับไว้กดอย่างเงี้ยกดแรงๆหน่อย ใส่ไม้เนี่ยแหละ เออควงเสียควงดีๆหน่อยออกแล้วเนี่ยไอ้หล่นวะ หาย หายเกียรหาปล่อยมือมีแหวนด้วยนะ แหวนนะแหวนทองแดงแหวนทองปั๊มเบรกอีกอ้าวปั๊มเบรกด้วย อันนี้ไม่เคยถอดนะ นี่ถอดข้างหน้าโซนไหน มือเอาออกไหม ก็นี่ไงนี่ดันก็ไปแล้วงัดสปริง ดันได้ตอนใส่อ่ะ โอ้เขาทำมาให้ใส่ถอดใส่ได้ ใส่ยาก ไม่มีอะไรเกินช่างไทยหรอกช่างไทยทำได้หมด
อดไม่ออกถอดเองไปตอนใส่อย่าอย่าให้เบนมากนะตอนใส่มันใส่ยากเนี่ยไม่อย่าอาเยอะตอนใส่ยากเอาครีมล็อกไปจับครีมปากกว้างเดี๋ยวตั้งศูนย์แล้วถอดเองครับตั้งศูนย์ล้อก่อนต้อง805